ที่14 10 เดือนผ่านไปภาสกรรีบกดรับโทรศัพท์เมื่อเห็นเบอร์ที่โชว์หน้าจอถึงแม้จะเพิ่งล้มตัวลงนอนไม่ถึงชั่วโมงเพราะมัวแต่ตามสาสางปัญหาให้นักพนันที่เป็นตำรวจที่มาทำงี่เง่าในบ่อนจบกว่าจะเรียบร้อยก็สว่างคาตาสวัสดีครับคุณแม่ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาหลังจากเข้าไปขอเจมิน่าอย่างเปิดเผยที่บ้านคราวนั้นเขาก็มักจะแบ่งเวลาไปเยี่ยมเยียนท่านทั้งสองสม่ำเสมอตอนนี้เขาและท่านทั้งสองจึงเข้ากันได้ดีทีเดียวรบกวนหรือเปล่าจ๊ะปูนไม่ครับคุณแม่มีอะไรให้ผมรับใช้ครับถึงแม้จะง่วงมากแค่ไหนก็ต้องรีบปฏิเสธเมื่อได้ยินน้ำเสียงมีแววกังวลของแม่ยายไม่มีอะไรมากหรอกจ้าแม่แค่จะโทรมาเตือนปูนเรื่องน้องแม่กลัวปูนจะลืมผมไม่ลืมหรอกครับคุณแม่พรุ่งนี้4 ทุ่มผมจำได้ขึ้นใจเลยครับดีจ้าแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะผมอยู่ที่ปอยเป็ดครับคุณแม่แล้วจะกลับเมื่อไหร่ล่ะตั้งใจว่าจะออกจากที่นี่แล้วตรงไปรอรับน้องที่สนามบินเลยครับให้ผมไปรับคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยไหมครับไม่ต้องหรอกปูนเราไปเจอกันที่สนามบินก็ได้ครับคุณแม่ไม่กวนแล้วนะอย่าโหมงานหนักล่ะระวังเงินจะทับจนหายใจไม่ออกนะต้องขยันให้มากหน่อยครับคุณแม่เพราะจูนเขาสั่งไว้ว่าให้หาเงินให้เขาใช้มากๆเขาชอบใช้เงินเขาตอบกลับพร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแม่ยายของเขาเป็นคนอารมณ์ดีได้คุยกับนางเขามักจะได้หัวเราะอยู่เสมอน้องจูนยังเด็กมากเก่งแต่ใช้เงินยังหาเงินไม่เป็นด้วยซ้ำถ้าอยากเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะปูนภาสกรหัวเราะกับคำรำพันของมารดาคำพูดของท่านไม่ได้ตำหนิต่อว่าลูกสาวจริงจังแต่อย่างใดกลับมีแต่ความรักและเอ็นดูแฝงอยู่แต่ต่อให้เธอใช้เงินเก่งแค่ไหนเขาก็เลิกรักเธอไม่ได้แล้วดังนั้นจึงต้องขยันหาเงินเอาไว้ให้มากๆจึงจะดีที่สุดจูนเขาหาเงินเป็นนะครับคุณแม่เธอรับจ้างคุณใหญ่ร้องเพลงรับจ้างคุณกลางเป็นนางแบบคุณแม่ลืมแล้วเหรอครับเธอยังบอกอีกนะครับว่ากลับมาคราวนี้อาจจะเปิดเพจขายกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งมือหนึ่งมือสองแล้วยังบอกว่าจะไลฟ์สดขายด้วยนะครับไลฟ์สดนี้สงสัยว่ายากที่จะได้ทำเพราะเธอต้องกลับมาช่วยบริหารงานของครอบครัวและยังต้องรับภาระการเป็นภรรยาของเขาอีกโครงการนี้พับไปได้เลยเขาไม่ให้เธอทำแน่ว่างมากก็มาดูแลเขานี่ก็จริงอย่างที่ปูนพูดนะแม่ก็ลืมไปว่าลูกสาวของแม่สวยเก่งร้องเพลงเพราะคุณแม่พูดถูกหมดเลยครับไพลินหัวเราะชอบใจปูนพักผ่อนเถอะนะแม่ไม่กวนแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับคุณแม่สวัสดีครับภาสกรวางสายจากมารดาของแฟนสาวแล้วนอนคิดถึงใบหน้านวลเขาคิดถึงเธอเหลือเกินเพราะไม่ได้เจอกันเกือบ4 เดือนแล้วล่าสุดที่ไปหาเธอก็ตอนวันเกิดครบรอบ37 ปีของตัวเองคืนนั้นเขาทวงของขวัญคิดแล้วก็มีความสุขเป็นบ้าเพราะของขวัญที่เธอให้นั้นทำให้เขามีความสุขที่สุดถ้าได้เธอมานอนเคียงข้างอยู่บนเตียงทุกค่ำคืนเขาคงมีความสุขจนกู่ไม่กลับเสียงเคาะประตูดังขึ้นนายครับนายครับตื่นหรือยังนายครับความสุขของเขาสะดุดเพราะถูกเสียงเคาะและเสียงเรียกที่ร้อนรนหน้าประตูทำลายลงจึงรีบก้าวลงจากเตียงคว้าผ้าขนหนูพันรอบเอวแล้วเดินไปเปิดประตูมีอะไรเกิดเรื่องแล้วครับนายลูกค้าที่ห้อง VIP ทะเลาะกันครับอมรซึ่งเป็นผู้ดูแลที่บ่อนแห่งนี้กล่าวรายงานด้วยสีหน้าเคร่งเครียดใครกับใครอีกวะคราวนี้เรื่องแบบนี้มีอยู่เกือบทุกวันแต่ไม่เคยก้าวก่ายมาถึงเขา
ถ้าบุคคลนั้นไม่สำคัญจริงๆคุณหูซานที่มากับทัวร์ของคุณเหมาครับนายทะเลาะกับคุณโฉมเฉลาภาสกรนึกถึงลูกสาวคนโตของลุงสาธิตที่แต่งงานกับผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านหนึ่งเธอมาที่บ่อนของเขาเป็นประจำอย่างน้อยก็เดือนละครั้งซึ่งเขาก็มอบอภิสิทธิ์พิเศษมากกว่าคนอื่นๆเพราะเห็นว่าเป็นญาติสนิทและบิดาของเธอก็มีบุญคุณกับเขาด้วยโฉมเฉลาญาติฉันน่ะเหรอครับนายเรื่องอะไรรู้ไหมคุณโฉมเฉลาหาว่าคุณหูซานโกงครับเพราะเห็นว่าเขาเล่นได้ทุกรอบคุณหูซานบอกว่าไม่ได้โกงบังเอิญมือขึ้นต่างหากคุณหูก็เลยพูดว่าโชคไม่ดีแล้วอย่ามาใส่ร้ายเขาคุณโฉมเฉลาก็เลยของขึ้นด่าคุณหูซานแล้วคุยทับว่าตัวเองมีสามีเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีบ่อนนี้ก็ของพ่อเธออย่ามาทำปากดีที่นี่เดี๋ยวจะไม่ได้กลับไปตายที่บ้านเกิดประมาณนี้แหละครับนายถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ญาติของเจ้านายเขาคงหิ้วไปโยนทิ้งนอกบ่อนแล้วไม่ปล่อยให้ด่าลูกค้าชอดๆแบบนั้นได้เกือบทุกครั้งหรอกคงหมดตัวอีกแล้วสิคราวนี้ครับนายชิปที่เธอแลกไว้เหลืออยู่แค่ไม่กี่เหรียญเขาเห็นกับตาก่อนเดินมารายงานภาสกรเดินไปเปิดกระเป๋าเอกสารหยิบเงินสดส่วนตัวจำนวน 100,000 บาทส่งให้อมรไปแลกเป็นชิปตายให้เธอเล่นต่อกระซิบบอกว่าจากฉันห้ามโวยวายกับแขกอีกเด็ดขาดถ้าหมดก้อนนี้แล้วขอให้กลับไปดีๆอย่างน้อยการแลกเป็นชิปตายเงินก็ยังหมุนเวียนอยู่ในบ่อนถ้าเงินจำนวนนี้ต่อทุนให้เธอได้เธอก็ควรจะหยุดเมื่อทุนคืนแต่ถ้าเธอลืมตัวเล่นจนหมดก็ควรจะกลับไปมือเปล่าห้ามเอาเงินที่เขาให้กลับไปด้วยผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับนายอมรอดใจไม่ไหวอีกต่อไปแล้วว่ามาสิภาสกรเปิดโอกาสให้ลูกน้องคนสนิทถึงแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายจะพูดเรื่องอะไรแบบนี้เธอก็เคยตัวแย่สิครับทุกครั้งที่หมดตัวเธอก็มักจะทำแบบนี้ตลอดเธออ่านทางนายออกหรือเปล่าครับช่างมันเถอะอมรเศษเงินเล็กๆน้อยๆฉันไม่รู้สึกอะไรหรอกดีกว่าปล่อยให้เธอโวยวายจนเสียลูกค้าไม่ใช่ว่าฉันไม่เข้าใจที่นายพูดนะแต่ฉันเกรงใจลุงสาธิตเขาน่ะเขาดีกับฉันมากแกก็รู้เขาก็มีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับอมรหล่อนปากร้ายนิสัยแย่ชอบกระแนะกระแหนทั้งที่รับส่วนบุญจากเขาเกือบทุกครั้งที่มาเล่นแต่เพราะหล่อนเป็นลูกของลุงสาธิตพี่ชายแท้ๆของบิดาและลุงสาธิตก็ดีกับเขามากๆเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่เบื้องหลังในยามที่เกิดปัญหากับธุรกิจนอกรีดพวกนี้ก็คอยช่วยสาสางให้ตลอดเขาจึงต้องสะกดใจให้เย็นเข้าไว้ปล่อยให้หล่อนเชิดหน้าอยู่ในที่ของเขาอย่างปลอดภัยรีบไปจัดการเถอะครับนายเมื่อเสร็จเรื่องแล้วภาสกรจึงทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอีกครั้งเขาหลับไปอย่างรวดเร็วด้วยความเพลียสุริสาเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ของคนรักสีหน้าวิตกกังวลปนเศร้าโศกอย่างสาหัสมือไม้สั่นเทาแข้งขาแทบไร้เรี่ยวแรงเธออุตส่าห์ออกจากบริษัทเร็วกว่าปกติเกือบ2 ชั่วโมงเพราะมีปัญหาที่ไม่รู้ว่าดีหรือร้ายต้องการปรึกษากับเขาโดยด่วนแต่เพราะโทรหาเขาไม่ติดจึงรีบขับรถมุ่งตรงมาที่นี่แต่เพียงแค่เปิดประตูเข้าไปเธอก็ช็อกกับภาพตรงหน้าคนรักของเธอกำลังอยู่บนเตียงกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่แทนที่เขาจะละอายแก่ใจรีบแยกออกจากกันเขากลับตะคอกใส่เธอว่ามาขัดจังหวะผู้หญิงก็ไม่มียางแทนที่จะรีบหาเสื้อผ้ามาปกปิดกลับยิ่งทำเหมือนประชดเธอจึงกลายเป็นส่วนเกินที่ต้องรีบระเหตุออกมารอจนเสียงภายในห้องสงบจึงกลับเข้าไปใหม่พร้อมน้ำตานองหน้าหญิงร้ายชายเลว
ต่างประสานเสียงหัวเราะเยาะเมื่อได้ยินเรื่องที่เธอบอกไม่มีทีท่าตกอกตกใจแม้แต่นิดพี่โอ๊คต้องรับผิดชอบเธอพูดด้วยเสียงที่ดังแต่สั่นเครือด้วยความเสียใจและขลาดกลัวพี่จะรับผิดชอบแนนได้ยังไงชายหนุ่มถามกลับใบหน้าอมยิ้มมองมาที่เธอด้วยสายตารักคนสงสัยทำไมถึงไม่ได้คะพี่มีเมียแล้วจะให้รับผิดชอบแนนได้ยังไงใช่เธอจะให้โอ๊คเขารับผิดชอบเธอไม่ได้หรอกนะเพราะเขามีฉันอยู่ทั้งคนหญิงสาวคนนั้นซบหน้ากับซอกคอของชายหนุ่มส่งสายตากึ่งสมเพศกึ่งเย้ยหยันมาให้แล้วพี่โอ๊คจะทำยังไงกับลูกในท้องหญิงสาวถามด้วยน้ำตานองหน้าอย่างไม่ยอมแพ้หวังว่าเขาจะเห็นใจสักนิดก็ยังดีไม่เกี่ยวกับพี่นี่ท้องแนนก็จัดการเองสิจะให้แนนจัดการยังไงนี่หรือผู้ชายที่เธอรักนักรักหนาทำไมจิตใจถึงต่ำทรามได้เพียงนี้ยังไงก็ได้แต่อย่ามาวุ่นวายกับพี่จะเก็บไว้เลี้ยงหรือจะไปทำอะไรก็ตามใจเถอะแต่ฉันแนะนำนะอย่าเก็บเอาไว้เลยเป็นมารหัวขนเปล่าๆเวลาจะมีสามีใหม่มันก็ลำบากใจเธอคนนั้นสอดขึ้นมาอีกครั้งแนนจะให้พี่รับผิดชอบยอมรับเป็นพ่อของลูกในท้องเราจะแต่งงานและเลี้ยงดูเขาด้วยกันเอ๊ะแนนพูดไม่รู้เรื่องหรือไงพี่มีเมียแล้วจะให้รับผิดชอบเธอได้ยังไงแล้วเด็กในท้องลูกของใครเรายังไม่เคยมีอะไรกันด้วยซ้ำอย่าเอาพี่ไปเป็นแพะพี่ว่าเธอรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเขาลุกจากเตียงดันเธอออกจากห้องแล้วปิดประตูตามหลังดังสนั่นสุริสาเข้าไปในรถได้ก็กอดพวงมาลัยปล่อยโฮเพื่อระบายความอัดอั้นที่ได้รับจากคนรักตอนนี้เธอยังมีอีกเรื่องที่หวาดกลัวนั่นคือมารดาจอมบงการถ้านางรู้ว่าเธอท้องเสียงร้องไห้ดังหนักกว่าเก่าอย่างคนจนปัญญาบ้านของภาสกรรัตนาวางช้อนยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มเล็กน้อยแล้วจ้องหน้าลูกสาวเพียงคนเดียวไม่วางตาเกิดอะไรขึ้นกับลูกเปล่าค่ะไม่มีอะไรนี่คะอย่าริเป็นเด็กโกหกแม่เลี้ยงลูกมาทำไมแม่จะไม่รู้สุริสารวบช้อนยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มช้าๆแต่ดื่มจนหมดแก้วหวังประวิงเวลาและหาคำแก้ตัวแนนแค่ปวดหัวเท่านั้นคุณท่านจะกลับมาเมื่อไหร่แม่รู้ไหมคะคนที่เธอต้องการปรึกษาด้วยอย่างเจมิน่าก็ปิดโทรศัพท์ตอนนี้คนที่เธอหวังพึ่งพิงก็คงมีเพียงคุณท่านเท่านั้นส่วนมารดานั้นตัดออกไปเป็นลำดับท้ายสุดทำไมถึงปวดหัวงานหนักมากหรือไงทำไมแกไม่บอกให้คุณท่านเปลี่ยนหน้าที่ใหม่ให้ล่ะเอางานที่มันสบายๆเหมาะกับแกอย่างเช่นตำแหน่งรองประธานหรือเลขาของท่านก็ได้ไม่ใช่ผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบ้าบอคอแตกแบบนี้ยังไงซะเขาก็ได้ลูกสาวนางเป็นเมียแล้วถึงไม่ได้ออกหน้าออกตาแต่ก็น่าจะให้เกียรติกันบ้างนี่ปล่อยให้เธอวิ่งตลอดทำงานหนักต้องติดต่อโน่นนี่ทั้งวันท่านให้ตำแหน่งนี้กับนักศึกษาจบใหม่อย่างแนนก็ถือว่าเมตตามากแล้วนะแม่แนนไม่มีประสบการณ์ท่านยังกล้าไว้ใจแบบนี้ไม่ดีตรงไหนแต่แกเป็นเมียท่านนะไม่ใช่นะแม่คิดเอาเองฝ่ายเดียวทั้งนั้นคุณท่านไม่เคยทำแบบนั้นกับหนูเลยนะถ้าวันนี้เธอไม่บอกความจริงถ้าเรื่องที่เธอท้องเกิดแตกขึ้นมาแม่ต้องเพ่งเล็งไปที่คุณท่านเป็นคนแรกต่อมาก็กำจัดคุณเจมิน่าออกไปให้พ้นทางแน่พูดถึงคุณเจมิน่าเธอก็สนิทกับฝ่ายนั้นมากระดับหนึ่งถึงแม้จะเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวคราวนั้นแต่เธอมักจะโทรมาหาอยู่บ่อยๆคิดว่าคุณท่านคงเล่าอะไรให้เธอฟังเธอถึงโทรมาถามทุกสุขอยู่บ่อยครั้งคล้ายกับเป็นเพื่อนที่ปรึกษาคนหนึ่งก็ว่าได้แกเลิกแก้ตัวให้ท่านได้แล้วฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณท่านจะปล่อยแกผู้ชายเจ้าชู้แบบนั้น
จะมองผ่านผู้หญิงอย่างแกได้ยังไงแกก็ใช่ว่าจะขี้ริ้วขี้เหร่ซะที่ไหนสวยกว่าผู้หญิงที่คุณท่านเคยพามากกที่นี่อีกแม่สุริสารีบปรามมารดาด้วยความไม่พอใจเพราะรู้ว่านางหมายถึงใครอย่ามาเสียงดังกับฉันนะเป็นบ้าอะไรถึงต้องปกป้องมันลูกของเธอทำไมถึงโง่บรมโง่ขนาดนี้แทนที่จะแก่งแย่งเอาตำแหน่งเมียหลวงมาครองดันทำตัวเป็นแม่พระทำท่าจะยกตำแหน่งนี้ให้ผู้หญิงคนนั้นซะนี่แต่อย่าหวังเลยว่าจะได้เป็นง่ายๆหนูปวดหัวมากขอตัวไปนอนก่อนนะคะสุริสาตัดบทลุกจากโต๊ะอาหารแล้วเดินจากไปเสียงมารดาเรียกตามหลังแต่ทำเป็นไม่ได้ยินรีบก้าวเท้าเร็วขึ้นเพื่อไปให้พ้นสำคัญที่สุดตอนนี้คือรีบขอความช่วยเหลือจากคุณท่านและรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงเพื่อลูกน้อยในครรภ์สนามบินสุวรรณภูมิภาสกรเห็นบุพการีของแฟนสาวเดินมาแต่ไกลจึงรีบเดินเข้าไปหายกมือทำความเคารพท่านทั้งสองมาถึงนานแล้วเหรอปูนฟาบิโอถามชายหนุ่มที่น่าจะได้ครองตำแหน่งลูกเขยแน่ๆแล้วเขาคิดว่าตัวเองมาเร็วแล้วแต่ก็ยังช้ากว่าอีกฝ่ายสักชั่วโมงได้แล้วครับคุณพ่อกินอะไรมาหรือยังล่ะปูนไพดินชอบใจความรักที่ชายหนุ่มมีต่อลูกสาวกว่าน้องจะมาถึงอีกเกือบชั่วโมงไปหาอะไรทานก่อนก็ได้จ้ะไม่เป็นไรครับคุณแม่ผมรองท้องมาบ้างแล้วเมื่อตอนขับรถมาจากบ่อนตั้งใจจะรอทานพร้อมน้องจูนครับหลังจากกินข้าวแล้วเขามีเรื่องใหญ่อีกเรื่องที่ต้องปรึกษากับเธอเป็นเรื่องที่เขาเพิ่งรู้และยังไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะเกี่ยวพันถึงความสัมพันธ์ของเขาและเธอโดยตรงวิธีที่ดีที่สุดคือรอเธอกลับมาปรึกษาหารือกันว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างไรดีกว่าเพราะเขาไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดอีกตามใจนะแม่ว่าเราไปหาที่นั่งคุยกันก่อนดีกว่าอีกตั้งนานกว่าเครื่องจะลงที่รักคุณอยากดื่มอะไรสักหน่อยไหมคะไพดินถามสามีเมื่อเห็นเขาพยักหน้ารับจึงเดินนำไปที่คาเฟ่โดยมีว่าที่ลูกเขยตามไปด้วยเจมิน่ากวาดสายตามองหาบุพการีและผู้ชายที่คงไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ในตอนนี้เธอเคยคิดว่าความผูกพันแบบวันไนท์สแตนด์แบบนั้นจะไปได้ไม่กี่น้ำแต่ตอนนี้มันผ่านมา2 ปีแล้ว2 ปีที่ไม่มีการผูกมัดซึ่งกันและกันต่างมีอิสระต่างแยกกันอยู่แต่ก็รักและเชื่อใจกันและกันอย่างไม่รู้ตัวหญิงสาวฉีกยิ้มร่าเมื่อเห็นทุกคนที่คิดถึงยืนรวมกลุ่มโบกไม้โบกมือมาให้ครอบครัวของป้าพลอยก็มากันครบหน้าเลยทีเดียวจึงรีบเดินเข้าไปหายกมือไหว้ทุกคนพร้อมโอบกอดอย่างอบอุ่นจนถึงคนสุดท้ายที่เธอยืนจ้องอยู่ตอนนี้สวัสดีค่ะพี่ปูนคิดถึงจูนไหมคะเธออยากจะบอกว่าคิดถึงเขาแต่ทำไมถึงถามออกไปแบบนั้นได้ภาสกรพยักหน้ารับรู้สึกร้อนวูบที่ใบหน้าถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนขี้อายแต่การมาอยู่ในวงล้อมญาติพี่น้องของเธอทำให้รู้สึกประหม่าได้ไม่น้อยผิดกับสาวน้อยตรงหน้าที่พูดได้ไม่มีเคอะเขินดูเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งจูนก็คิดถึงพี่ปูนค่ะร่างอวบอิ่มแต่สมส่วนดูสู้ไปเล็กน้อยเพราะโหมเรียนอย่างหนักกระแสเข้าไปใกล้แล้วโอบกอดเขาไว้เหมือนที่ทำกับคนอื่นภาสกรยกมือขึ้นโอบกอดตอบฝ่ามือใหญ่ลูบไล้ไปมาบนแผ่นหลังของเธอเหมือนต้องการพิสูจน์ว่าเป็นของจริงแล้วจึงเปลี่ยนเป็นกระชับแน่นด้วยความคิดถึงที่อัดแน่นอยู่ในอกนับตั้งแต่วันนี้เขาจะได้เห็นเธอบ่อยขึ้นแล้วเธอกลับมาแล้วจริงๆมาอยู่ใกล้ๆกับเขาพี่คิดถึงจูนที่สุด
รักจูนที่สุดเสียงกระซิบริมหูทำให้เจมิน่าคลี่ยิ้มกว้างอย่างอภิรมย์กอดกระชับชายหนุ่มแน่นขึ้นแทนคำตอบอย่าพาน้องกลับดึกนะปูนน้องเดินทางมาไกลแม่อยากให้น้องพักผ่อนให้มากๆหน่อยไพลินกำชับชายหนุ่มก่อนแยกย้ายไปขึ้นรถไม่ดึกหรอกครับคุณแม่ช้อปปิ้งเสร็จแล้วจะรีบพาไปส่งที่บ้านครับใจจริงอยากจะรั้งเธอไว้บนเตียงนอนนับตั้งแต่วินาทีนี้ด้วยซ้ำแต่ต้องหักห้ามใจไว้ก่อนรอให้มั่นหมายเรียบร้อยแล้วค่อยว่ากันซึ่งเขากำหนดวันไว้ในใจแล้วเหมือนกันออกจากสนามบินแล้วทุกคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อไปพักผ่อนและรวมตัวกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เพื่อเลี้ยงฉลองต้อนรับการกลับมาของเจมิน่ายกเว้นภพธรที่ต้องไปทำงานต่อและคู่รักที่ต้องการไปทานข้าวด้วยกันภพธรปฏิเสธที่จะเดินทางพร้อมน้องสาวอยากให้ทั้งสองใช้เวลาส่วนตัวด้วยกันเพราะไม่ได้เจอกันเกือบ2 ปีหารู้ไหมว่าภาสกรดอดไปเมืองนอกเป็นว่าเล่นแทบจะทุกเดือนเพิ่งจะห่างกันจริงๆก็ช่วง4 เดือนหลังนี้เองจูนหิวไหมภาสกรถามคนรักระหว่างขับรถไปด้วยกันไม่ค่ะแต่จูนทานเป็นเพื่อนได้นะคะสลัดสักจานก็ได้ค่ะเธอจะกินก็ยามที่อยู่กับเขาเท่านั้นสาเหตุเพราะความขยันอันแสนเร่าร้อนของเขาที่บั่นทอนพลังงานจนเกือบสิ้นจริงด้วยพี่ลืมไปว่าจูนไม่หนักมื้อเย็นเธอเป็นแบบนั้นจริงๆตอนที่เขาอยู่ด้วยบังคับให้เธอกินยังไงก็ไม่เอาท่าเดียวเต็มที่ก็2-3 คำเล็กๆนอกนั้นกินแต่ผักหรือนมพร่องมันเนยพี่ปูนหิวก็ทานสิคะจูนนั่งเป็นเพื่อนได้พี่หิวมากหิวโซเลยล่ะภาสกรมองเห็นป้ายอยู่ไกลๆเขาผ่อนคันเร่งให้ช้าลงเพื่อให้รถที่ตามหลังมาติดๆแซงไปก่อนแล้วจึงเลี้ยวซ้ายเข้าไปตามที่ป้ายบอกพี่ปูนเจมิน่าเสียงเขียวเมื่อเห็นคนรักเลี้ยวรถเข้าไปในโรงแรมม่านรูดก็พี่หิวนี่จูนอย่าใจร้ายกับพี่นักเลยแต่พี่ทนหิวมา4 เดือนแล้วนะจูนไม่เห็นใจพี่บ้างเหรอพี่เป็นผู้ชายที่กำลังกินกำลังนอนนะอดนานๆไม่ค่อยไหวหรอกนะแค่นี้ก็ใกล้บ้าเต็มทีแล้วเขาโอดครวญใบหน้าเศร้าที่หันมามองเธอผิดกับดวงตาเป็นประกายระยับยิ่งนักเจมิน่านึกอยากใช้2 นิ้วทิ่มแทงเข้าไปให้บอดสนิทในที่สุดเธอก็เข้ามาอยู่ในห้อง VIP ของม่านรูดแห่งนี้หญิงสาวทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงมองสำรวจรอบๆห้องที่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามมีกระจกเงาสลับกระจกสีต่างๆตกแต่งไว้เกือบทั้งห้องระหว่างห้องน้ำกับห้องนอนมีเพียงกระจกใสกั้นไว้จะทำอะไรก็มองเห็นชัดเจนมีทีวีจอแบนขนาดใหญ่แขวนอยู่ในระดับสายตามีอุปกรณ์แปลกๆอีกสารพัดอย่างบางอย่างก็พอเข้าใจวิธีใช้แต่บางอย่างก็สงสัยใคร่รู้ว่าใช้ยังไงแต่เลือกที่จะไม่ถามเพราะกลัวจะถูกจับเป็นหนูลองยาสายตาเจ้ากรรมหยุดนิ่งที่เตียงขาอย่างติดผนังห้องรู้สึกร้อนอบอ้าวขึ้นมาทันทีเมื่อรู้จุดประสงค์ของการใช้งานภาสกรจ่ายเงินให้พนักงานเรียบร้อยก็เดินเข้าไปในห้องเห็นสายตาของแฟนสาวจับจ้องไปที่เตียงตัวนั้นแล้วขบริมฝีปากใบหน้าแดงเรื่อก็ยิ้มกว้างด้วยความเอ็นดูเขาเดินเข้าไปหาเธอทิ้งตัวลงไปบนเตียงแนบชิดกับเธอซุกจมูกที่ซอกคอระหงสูดเอาความหอมเข้าเต็มปอดนับตั้งแต่นาทีนี้ไปจนถึงนาทีที่180เขาจะมีความสุขกับเธอแค่2 ต่อ 2เท่านั้นลองดูไหมลองอะไรคะก็เห็นมองตาเป็นมันเจมิน่ารีบเบี่ยงหน้าหลบหนีจมูกซุกซนไม่เอาค่ะไม่ลอง
พี่ปูนสั่งอาหารแล้วเหรอคะ สั่งทำไมให้เสียเวลา เข้าม่านรูดไม่ได้อยากมานั่งกินข้าวนะ อยากกินอย่างอื่นมากกว่า ไม่โพรดพร่ำทำเพลง เขารีบชิมอาหาร จานโปรด ที่วางอยู่ตรงหน้าเขาทันที เวลา 180 นาทีผ่านไปอย่างคุ้มค่า แต่ยังไม่เพียงพอสำหรับภาสกร เป็นไปได้ เขาอยากอยู่กับเธอ 24 ชั่วโมงใน 1 วัน ถ้าไม่ได้ ขอสักครึ่งวันก็ยังดี พรุ่งนี้ตอนงานเลี้ยง พี่อยากประกาศงานมั่นของเรา เมื่อจูนพร้อม แล้วเราค่อยประกาศแต่งงานดีไหม ภาสกรกล่าวขึ้น ระหว่างขับรถไปส่งเจมิน่ากลับบ้าน เพราะเห็นว่าพรุ่งนี้ก็เหมือนเป็นวันรวมญาติ รวมพ้องของเธอ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ประกาศมั่นซะเลยสะดวกดี ใจเย็นๆสิคะพี่ปูน จะรีบไปไหน เขากับเธอใจตรงกันจริงๆ เธอรอลุ้นอยู่ว่าเขาจะพูดเรื่องนี้หรือไม่ ถ้าไม่ก็จะทวงถามเขาเองว่าจะเอายังไง แต่เมื่อเขาเอ่ยปากขึ้นมาก่อน จึงแกล้งทำเป็นไม่สนใจ พี่ไม่ได้รีบนะ แต่จูนบอกพี่เองว่าเรียนจบกลับมาจะให้คำตอบ จูนก็ไม่ได้ปฏิเสธนี่คะ แต่เห็นว่ารออีกสักหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่รอแล้ว เป็นไปได้อยากแต่งพรุ่งนี้ด้วยซ้ำ จูนรู้ไหมว่าพี่อยากอยู่กับจูน อยากนอนกอดจูนทุกวัน อยากกินข้าวด้วยกัน อยากจะมั่นก็มั่นค่ะ เธอรู้ว่าความอยากของเขาคงไม่สิ้นสุดง่ายๆ จึงพูดตัดบท ในใจนั้นอิ่มเอมไปด้วยความสุข รถยนต์คันหรูของภาสกร หลบเข้าข้างทางแล้วจอดสนิท ตะแคงตัวไปหาคนรัก จริงนะ ถามเธอด้วยเสียงแผ่วเบา ดีใจจนจุกอยู่ในอก พูดไม่ออกเลยทีเดียว ค่ะเรียวแขนกลมกลึง โอบกอดชายหนุ่ม แนบหน้ากับซอกคอแกร่ง คลี่ยิ้มละไม มั่นแล้วไปอยู่กับพี่เลยนะ แน่ ได้คืบจะเอาศอกนะคะ ตกลงนะ ถ้ายังไม่พร้อมจะแต่งก็จดทะเบียนกันก่อน แล้วค่อยแต่งตอนลูกอายุ 3 ขวบก็ได้ ลูกจะได้ร่วมงานแต่งของพ่อแม่ด้วย น่าสนนะคะ เหมือนงานแต่งของลูกสาวเจ้าของโรงแรมแมคเคเลเลยค่ะ คู่นั้นแต่งงานกัน ตอนลูกสาวอายุ 4 หรือว่า 5 ขวบนี่แหละค่ะ พี่ปูนจำได้ไหม ไม่รู้ได้ไง ข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับแบบนั้น เขาเองก็พอจะคุ้นเคยกับลูกชายตระกูลนั้นอยู่บ้าง เพราะเรียนที่อเมริกาเหมือนกัน ถึงแม้จะคนละสถาบัน แต่ก็พบปะกันอยู่บ่อยครั้ง ในยามที่สมาคมนักเรียนไทยจัดงาน พี่ไม่สนว่าคนอื่นจะทำอะไร แต่อยากรู้คำตอบของจูนมากกว่า ตกลงมั่นแล้วไปอยู่กับพี่นะ เจมิน่าดันตัวออกจากอ้อมกอดอันอบอุ่น คิดสรตะ เรื่องแม่บ้านที่ชื่อรัตนา ขนาดสุริสาเป็นลูกสาวยังทนแทบไม่ไหว แล้วเธอล่ะ พี่ปูนมาอยู่บ้านจูนสิคะ บ้านพี่ไม่มีใคร ไปอยู่บ้านพี่ดีกว่า สะดวกกว่าเยอะ จะทำอะไรก็ไม่ต้องมานั่งเกรงใจคุณพ่อคุณแม่ ขืนเข้าไปอยู่บ้านเธอ บุพการีคงรู้สันดานมากๆของเขาแน่ บ้านใหม่ที่เขาปลูก เน้นพิเศษเรื่องบรรยากาศในห้องนอน เพราะอยากใช้เวลาอยู่กับเธอในนั้นให้นานที่สุด ชั้นบนของบ้านยังทำเป็นห้องกระจกที่เชื่อมต่อกับห้องนอน ยามที่ต้องการนอนดูดาว ชมความงามของท้องฟ้ายามค่ำคืน หรือถ้าต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ เขาก็จะใช้ห้องนั้น แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเธอ ทุกอย่างที่วาดหวังไว้ก็พังยับไม่เป็นท่า ใครบอกว่าไม่มีคะ คุณแม่บ้านคนนั้นไง จูนอยู่ไม่เป็นสุขแน่ แค่2 วันคราวนั้นยังป่วนซะ แล้วจูนจะยอมเขาหรือไง จูนเป็นเมียพี่นะ ไม่ใช่เขา เป็นนายหญิงของบ้าน ถ้าแค่นี้ยังจัดการไม่ได้ ก็ปล่อยให้เขาเป็นใหญ่ในบ้านของเราซะเลย พี่เป็นฝ่ายลี้ภัยเองก็ได้ เธอไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอปวกเปียกหรือขี้ขลาด แต่บางครั้ง
ก็ต้องใช้ไม้แข็งกระตุ้นอย่างเช่นตอนนี้ ปลูกบ้านหลังละ50-60 ล้านเฟอร์นิเจอร์อีก20-30 ล้านให้คนอื่นอยู่ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ ก็ได้ค่ะจูนไปอยู่กับพี่ปูนที่บ้านนั้นก็ได้รู้อยู่หรอกว่าเขาสร้างบ้านใหม่ไว้รอต้อนรับเธอแต่คนอย่างเธอคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากถึงแม้จะไม่เคยอยู่บ้านหลังเล็กก็ตามน่ารักมากชายหนุ่มโน้มไปจูบปากอวบอิ่มหนักๆ1 ทีแล้วกลับมาสตาร์ทรถขับเคลื่อนออกไปเมื่อสมดังใจหวังแต่จูนยังไม่รับปากนะคะว่าจะไปเมื่อไหร่ขอคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนพี่จะคุยกับท่านเองจูนแค่เห็นด้วยกับพี่ก็พอขืนให้เธอคุยคงไม่ทันใจที่บ้านหลังนั้นยังมีเรื่องสำคัญรอให้เธอช่วยแก้ไขอยู่ช่วงเย็นวันต่อมาภายในงานเลี้ยงต้อนรับสาวสวยเจ้าของงานอยู่ในชุดราตรีสั้นสีเขียวมันเลื่อมเกาะอกรัดรูปตลอดร่างอวดส่วนโค้งส่วนเว้าชัดเจนเขาพึงพอใจที่จะครอบครองของงามๆแบบเธอไว้ดูเพียงคนเดียวไม่ใช่เอามาอวดให้ชาวบ้านดูแบบนี้แต่เพราะวันนี้เป็นวันดีของเขาและเธอจึงได้แต่เก็บความไม่พอใจทั้งหลายไว้ในใจทำได้แค่ประกบเธอไว้ไม่ห่างเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของงานเลี้ยงจัดขึ้นเฉพาะคนคุ้นเคยมีเพียงญาติพี่น้องของหญิงสาวเพื่อนสนิทรวมถึงนักดนตรีวงพิกซี่ของภพธรฝ่ายเขาก็มีบิดาลุงสาธิตและญาติผู้ใหญ่ที่นับถือรวมลูกน้องที่ช่วยสอดส่องดูแลทั้งหมดก็ประมาณ50 คนและยังบังคับให้ลูกน้องทุกคนใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีหวานกับกางเกงสแล็กแทนเพื่อบรรยากาศที่ดีของงานแฟนของลูกสวยอย่างกับบาร์บี้เลยเจอกันที่ไหนล่ะสาธรถามลูกชายหลังจากทำพิธีสวมแหวนมั่นเรียบร้อยแล้วเจอกันที่เมืองไทยนี่แหละครับพ่อชายหนุ่มมองตามเรือนร่างที่เดินทักทายแขกในงานรู้จักกันนานแล้วหรือไหนว่าเรียนอยู่เมืองนอกทำไมรู้จักกันที่นี่2 ปีกว่าแล้วครับเธอเคยไปที่บ่อนแม่สายภาสกรตอบคำถามของบิดาแต่สายตาแทบไม่คลาดเคลื่อนไปจากคนรักเธอติดเล่นเหรอตะปูนสาธิตที่นั่งฟังอยู่ด้วยถามขึ้นน้ำเสียงส่อแววกังวลไม่ปิดบังได้ยินเรื่องลูกสาวคนโตติดการพนันก็ล้าใจพอทนไม่อยากเห็นภรรยาของหลานชายสุดที่รักเป็นแบบนั้นด้วยเลยไม่เล่นครับตอนนั้นเธอไปเที่ยวกับพี่ชายแล้วก็เพื่อนอีก3-4 คนภาสกรเล่าเรื่องที่เจอเธอครั้งแรกจนถึงตอนที่ช่วยเธอจากชายชั่วกลุ่มนั้นให้บิดากับลุงฟังคร่าวๆแน่นอนว่าเขาต้องคาบเหตุการณ์ที่เธอยั่วเขาเพราะฤทธิ์ยานั้นออกไปเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ผมสนิทกับน้องจูนเขามากขึ้นหลังจากนั้นผมก็สารภาพรักกับเธอครับขนาดนั้นเลยหรือสาธรหัวเราะเบาๆรู้ดีทีเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างลูกชายสุดที่รักกับลูกสะใภ้ผู้เลอโฉมทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นสาวน้อยคนนี้จนได้ยินเรื่องที่เขาเล่าออกมาตอนนี้แหละถึงได้ร้องอ๋อในใจในที่สุดชายหนุ่มที่แสนเย็นชาก็รู้จักรักแล้วสินะแน่นอนครับพ่อ